สดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟลากมิดนะคะ EP วันนี้นะคะก็จะเป็น EP ที่คิดขึ้นมาเล่นๆนะคะในเรื่องของการทำอย่างไรนะคะให้เพื่อนๆที่กำลังต้องฝึกเรียนภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะภาษาเยอรมันนะหรือภาษาอื่นๆไม่ว่าจะเป็นสเปนหรือภาษาอะไรที่เป็นภาษาที่3หรือไม่ใช่ภาษาไทยนะคะก็เป็นเทคนิคที่คิดว่าจะช่วยให้เราอยากที่จะเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆในแต่ละวันนะคะ วันนี้เนี่ยก็คือเป็นที่มาว่าเป็น EP ที่พูดถึงการที่ใช้ไพ่ทาโร่นะคะกับการเรียนภาษานั่นเองนะคะทีนี้ก็ต้องออกตัวก่อนว่าไม่ใช่คนที่อ่านไพ่ทาโร่หรือเป็นอ่านคำทำนายได้นะคะอันนี้คือจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบภาพคือเป็นคนที่ชอบแบบชอบดูภาพอะค่ะว่าภาพเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะไรยังไงนะคะแล้วก็อยากรู้ว่าในแง่ของไพ่แบบเดียวกันเงี้ยไพ่ทาโร่อย่างเงี้ยแบบเดียวกันเงี้ยเขาศิลปินของแต่ละ คนเนี่ยสิ่งที่แต่คนเขาเขียนภาพขึ้นมาเนี่ยเขาตีความว่าอย่างไรบ้างนะคะดังนั้นก็ขอปูพื้นนิดนึงนะคะเรื่องของชนิดของไพ่ต่างๆซึ่งคิดว่าไพ่ชนิดแรกที่คนคนเราจะคุ้นเคยจะเป็นไพ่ป๊อกเนาะที่เป็นไพ่เอาไว้เล่นไพ่เล่นโป๊กเกอร์แบบเอซโพดามเอซโพแดง1 2 3 4 5ไปถึง10อย่างเงี้ยค่ะนี่ก็จะเป็นไพ่ป๊อกเนาะก็คืออันนี้เอาไว้สำหรับเล่นไพ่ได้หรือบางคนอาจใช้ทำนายนะคะแต่ส่วนที่2เนี่ยที่รู้จักกันมากๆก็จะเป็นไพ่เรียกว่าไพ่ทารอตนะคะคือไพ่ทารอตเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยพวกไพ่ที่พูดถึงมีเหมือน22ไพ่หลักนะคะที่ประกอบไปด้วยไพ่เดอะฟูลนะคะเริ่มด้วยเลข0ถึงเลข22เนี้ยค่ะคือเป็นไพ่เขาเรียกว่าเป็นเมเจอร์อาคาน่านะคะก็จะเป็นไพ่ที่เรียกว่าเป็นไพ่ทารอตนะคะที่มีทั้งหมดนะคะเรียกว่ามีสำรับที่เป็นเรียกว่าเมเจอร์อาคาน่าเนี่ย22ใบนะคะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นไพ่เหมือนอีก4ชุดหลักเรียกว่าไมเนอร์นะชุดเล็กนะคะก็คือประกอบไปด้วยทั้งกลุ่มที่เป็นไพ่เหรียญเนาะไพ่เหรียญนะคะไพ่ถ้วยไพ่ดาบแล้วก็ไพ่ไม้เท้าอันนี้ก็เป็น4กลุ่มนะคะเรียกว่ากลุ่มพวกนี้เนี่ยถ้ากลุ่มที่เป็นไพ่ทารอสเนี่ยแบบหลักเนี่ยจะประกอบด้วย78ใบนะคะซึ่งก็จะมีการตีความที่หลากหลายนะแล้วแต่ศิลปินนะคะอย่างไพ่อันนี้ก็เป็นชุดที่เรียกว่าตีความเป็นภาพลักษณะนี้นะคะภาพลักษณะนี้อันนี้เป็นไพ่ชุดสีดำนะคะอันนี้คือไพ่ทารอสนะคะที่ก็ไพ่ก็ไม่ได้เรียงไพ่นะหยิบขึ้นมาได้ให้ดูเลยนะคะหรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้ก็เป็นเวอร์ชันภาษาเยอรมันนะคะก็มีตีความนะคะต่างกันเช่นนี้ไพ่วงล้อนะคะแล้วก็ไพ่พระจันทร์นะคะไพ่เดอะมูนนะคะก็จะมีการตีความที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ละศิลปินนะคะก็อันนี้คือไพ่ทาโร่เนาะก็คือเป็นไพ่ทาโร่ที่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดคนที่อยากจะไปดูดวงดูไพ่ทาโร่เนี่ยก็จะเป็นไพ่ลักษณะนี้ที่เป็น78ใบนะคะแล้วก็แบ่งเป็น2ส่วนคือเป็นส่วนอาคาน่าเมเจอร์อาคาน่าแล้วก็ไมเนอร์อาคาน่านะคะที่ประกอบด้วย4ส่วนทีนี้ไพ่ส่วนถัดไปเนี่ยที่อาจจะไม่ค่อยไม่เพิ่งมารู้จักคือเรียกว่าไพ่เลอนอมองนะคะไพ่เลอนอมองเนี่ยจะประกอบไปด้วยเป็นไพ่สำหรับที่ไม่หนามากนะคะคือ36ใบถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเรียกว่าเรียงเลข1ถึง36ใบนะคะซึ่งจะเป็นไพ่ที่อาจจะมีรูปแบบที่ไม่ได้ไม่เหมือนกับไพ่ของทารอสเลยนะคะเพียงแต่ว่าที่สำคัญคือจะมีไพ่เป็นลูกผู้หญิงกับลูกผู้ชายอยู่นะคะอย่างนี้นะคะคือใช้เป็นตัวแทนของคนที่เป็นคนทำนายเป็นต้นนะคะคือมีไพ่ผู้ชาย1ใบนะคะแล้วก็ไพ่ผู้หญิง1ใบอันนี้ก็พอดีไม่ได้เตรียมไพ่มานะคะก็คิดว่าจะเป็นรูปภาพแบบลักษณะนี้นะคะเขาจะเรียกว่าเป็นไพ่เลอนอมองนะคะก็คือเป็นมาดามนะคะชื่อเลอนอมองที่เป็นคนเเริ่มนะคะออกแบบไพ่นี้นะคะนี่ก็จะเป็นไพ่ผู้หญิงนะคะกับไพ่ผู้ชายนะคะอย่างที่บอกก็ใช้วิธีการทำนายก็เป็นลักษณะมีหลากหลายนะวิธีการทำนายซึ่งอันนี้ก็คือไพ่เลอนอมองนะคะส่วนอีกไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะก็คือเรียกว่าไพ่อักษรรูนนะคะอักษรรูนนะคะอันนี้ก็คือไพ่ถ้าเกิดใครที่ชอบดูเรื่องพวกทางของฝั่งไวกิ้งพวกสแกนดิเนเวียพวกนอร์ดิกนะคะก็นี้จะเป็นไพ่อักษรรูนนะคะที่เรียกว่าเป็นอักษรที่ใช้จริงนะคะในทางตอนเหนือนะกลุ่มนอร์ดิกนะคะแต่เป็นอักษรที่ตายแล้วนะคะที่ว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้มีใครใช้ในเป็นภาษานะคะแต่ว่าเขาก็ใช้เป็นคำทำนายอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมี24หรือ26ไพ่อันนี้ต้องขอโทษด้วยค่ะคือดีไม่ได้เตรียมตัวในเรื่องของประวัติศาสตร์ไพ่มานะคะแต่ว่าก็จะเป็นไพ่ของอักษรรูนนะคะก็คืออักษรรูนคือตรงที่อยู่ตามมุมตรงนี้นะคะเป็นตัวอักษรที่ใช้ในสมัยนั้นนะคะซึ่งที่สำคัญที่ไฟชอบมากเรื่องการดูเรื่องไพ่อักษรรูนเนี่ยก็คือว่ามันจะมีความสมมาตรของตัวอักษรนะคือเรียกได้ว่าถ้าเกิดไพ่แบบเวลาที่เราอ่านไพ่อย่างเงี้ยค่ะมันจะมีแบบว่าอันนี้ไพ่ถ้าเกิดว่าไพ่เป็นหัวตั้งอย่างเงี้ยมันจะมีความหมายอย่างหนึ่งแล้วเกิดเป็นหัวกลับก็จะอ่านความหมายอีกอย่างหนึ่งได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
พียงแต่ว่าไพ่อักษรรูนเนี่ยมันจะมีความน่าสนใจคือว่าอักษรบางตัวเช่นตัวนี้อะค่ะตัวอีวาสเนี่ยคือไม่ว่าคุณจะวางหัวตั้งหรือวางหัวกลับเนี่ยตัวอักษรก็จะเขียนเหมือนเดิมคือไม่ต่างไปนะคะซึ่งบางตัวอักษรบางตัวเนี่ยของอักษรรูนจะเป็นเช่นนั้นซึ่งถ้าเกิดดูอย่างตัวนี้เนี่ยอักษรมันเรียกว่าถ้าเกิดเป็นไพ่แนวตั้งที่อ่านเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆลักษณะตัว M เนาะซึ่งถ้าเกิดพอเรากลับหัวปุ๊บมันก็จะได้ตัวอักษรที่แตกต่างออกไปดังนั้นอันนี้จะไม่มีความสมมาตรดังนั้นคำทำนายเนี่ยก็จะมี2คำทำนายได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวอักษรที่สมมาตรนะคะเช่นอันนี้เนี่ยก็คือเขียนแบบหัวตั้งก็เขียนแบบนี้พอหัวกลับก็ยังเหมือนเดิมอยู่อันนี้ก็คือคำทำนายก็จะมีแค่แบบเดียวเนาะอันนี้เป็นเรื่องของคนที่ชอบทำนายนะคะแต่จริงแล้ววันนี้ไม่ใช่ประเด็นเนาะแต่แค่เป็นเกร็ดความรู้แล้วกันนะคะทีนี้พอไพ่มีไพ่ทารอสมีไพ่เลอนอร์มองแล้วมีไพ่อักษรรูนแล้วเนี่ยเราก็มีไพ่ที่เป็นคล้ายๆไพ่กึ่งเราเรียกว่าเป็นไพ่ออราเคิลเนาะคือว่าเป็นไพ่ที่แบบอาจจะมีสำรับนึงเนี่ยหนาบางแล้วแต่ว่าศิลปินที่เขาวางแผนเนี่ยเขาทำให้หนาขนาดไหนเนี่ยอันนี้น่าจะมี50กว่าใบ58ใบถ้าจำไม่ผิดนะคะถ้ามี58ใบแล้วก็จะเป็นไพ่คำทำนายแบบดึงขึ้นมาก็จะมีการพูดถึงเรื่องมีภาพประกอบของคำบรรยายข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะที่ว่ามีอะไรนู่นนั่นนี่อยู่บ้างนะใช่ไหมคะอย่างเช่นอันนี้พูดถึงเรื่องการลมหายใจเนาะของคอสมอสใช่ไหมคะอันนี้มีพูดถึงเรื่องYour life is a canvas อย่างเงี้ยค่ะก็คือว่ามีคำทำนายอยู่ข้างล่างนะคะซึ่งอันนี้เป็นไพ่ Oracle นะคะที่แบบว่าก็ให้หยิบขึ้นมาแล้วก็ดูว่าวันนี้มันเป็นเรารู้สึกอย่างไรหรือว่าเราจะควรทำอะไรนะคะอันนี้คือเรียกว่าไพ่ Oracle หรือไพ่คำทำนายนะคะซึ่งไพ่นี้ก็ที่ฝ้ายก็เพิ่งได้มาเป็นไพ่วงกลมนะคะก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะคะคือเป็นเรื่องคำทำนายนะคะที่แบบมีการแบ่งประเภทของไพ่นะนี้มี78ใบเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็มีการแบ่งประเภทของไพ่เป็นหลายๆแบบนะคะที่เราจะต้องอ่านตามหนังสือคำทำนายทีนี้ถามว่าไอ้เรื่องไพ่ทาโร่ที่มาเขียนวันนี้ที่มาเล่าวันนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับการเรียนภาษานะคะก็คืออย่างนี้ค่ะคืออันนี้เทคนิคนะคะในการทำอย่างไรให้เราอยากจะฝึกเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆเนี่ยก็คือการต้องหาของที่เราชอบอะทีนี้ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ชอบเรื่องการทำนายเนาะคิดว่าอาจจะเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะผู้ชายจะไม่ได้ชอบสนใจเรื่องพวกไพ่อะไรพวกนี้เท่าไหร่นะคะก็คือว่าเวลาที่เราหยิบไพ่มา1ใบอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการเปิดไพ่แบบหยิบมาแค่1ใบอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เราต้องทำต่อใช่ไหมคะหลังจากเปิดไพ่แล้วเนี่ยแน่นอนว่าเราก็ต้องอ่านคำทำนายซึ่งการที่ดูเรื่องไพ่ทาโร่เนี่ยหรือไพ่อะไรก็ตามเนี่ยเวลาที่เราซื้อค่ะมันก็จะมีหนังสือประกอบมาด้วยคู่กันนะคะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยไพ่เนี้ยมันมีความหมายว่าอย่างไรและต้องตีความว่าอย่างไรสิ่งที่น่าสนใจที่น่าสนุกก็คือว่าในการที่เราเปิดไพ่แค่วันละใบเนี่ยมันก็จะมีคำทำนายขึ้นมาให้ถูกไหมคะว่าถ้าเราไปเปิดในหนังสือในหนังสือเนี่ยมันก็จะมีการบอกวิธีการทั้งที่มาที่ไปทั้งวิธีการทำนายเนาะจะมีวิธีการเปิดไพ่กี่ใบไพ่4ใบไพ่3ใบเงี้ยแล้วแต่ว่าเราจะใช้แบบไหนใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยมันก็คือการบังคับให้เราต้องอ่านนิดนึงแหละว่าถ้าเกิดคุณอยากใช้ไพ่ใบนี้ที่อุตส่าห์ลงทุนซื้อมาเนี่ยก็สำรับแล้วประมาณ20ยูโรนะคะหรือเอาเรียกว่าตีซะ500-600ต่อสำรับเนี่ยราคาขึ้นตรงแล้วแต่เรียกว่าลูกเล่นของแต่ละไพ่นะคะแต่ละชุดทีนี้พอเราอ่านเริ่มต้นก็จะมีการบอกวิธีการดูไพ่นั้นมีได้กี่แบบใช่ไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคือว่าพอเราเปิดไพ่ได้มาใบหนึ่งถ้าเราขี้เกียจก็เอาจากแรกวันนี้ใช้สำรับไหนแล้วก็หยิบมาแค่สำรับนั้นแล้วก็มาลองเปิดดูนะคะว่าโอเคได้ไพ่เบอร์นี้มานะความหมายคืออะไรตรงนี้ค่ะที่มันคือการเรียนภาษาแล้วคือไม่ว่าคุณจะซื้อไพ่สำรับภาษาอังกฤษหรือภาษาเยอรมันที่ไพ่ก็พยายามซื้อมาเพื่อจะฝึกอ่านคีย์เวิร์ดของคำนะคะก็คือว่าให้เราลองอ่านดูซิว่าถ้าเกิดหยิบไพ่1ใบมาแล้วเราลองเปิดเนื้อหาดูเนี่ยมันมีคำอะไรบ้างไหมที่เป็นคำใหม่ที่เราไม่รู้จักอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันได้เนี่ยมันก็จะสนุกในแง่ของการได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าวันนี้มันมีอะไรบ้างวันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์อะไรบ้างอย่างเช่นของไพ่รูนอันนี้รูนออราเคิลนะคะเห็นได้ว่าหนังสือที่มากับชุดไพ่เนี่ยจะค่อนข้างหนาเลยทีเดียวคือเรียกว่าหนังสือเนี่ยหนามากนะคะแล้วก็อย่างของไพ่รูนเนี่ยอักษรรูนเนี่ยมันเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ด้วยดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีการพูดขึ้นว่าเปิดหน้ามามันก็จะมีการอันนี้เป็นภาษาเยอรมันนะคะก็จะมีการบอกหน้ามาว่าไพ่นี้นะคะที่มาที่ไปคืออะไรประวัติของมันคืออะไรคือเรียกได้ว่าถ้าคุณหยิบไพ่มา1ใบเนี่ยมันไม่ได้อ่านแค่1หน้าจบแต่มันคือมีประวัติเนาะเนี่ยฮินเทอร์กรุนเนี่ยอันนี้คือการพูดถึงว่าประวัติของไพ่หรือประวัติตัวอักษรนี้มายังไงแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
ก็จะมีการเนี่ยมีรูปประกอบนะคะว่าที่มาที่ไปคืออะไรบ้างนะคะแล้วก็จนกว่าจะถึงคำทำนายนะคะคำทำนายคือตรงนี้ที่เรียกว่าดอยทุ่งเนี่ยคือคำทำนายว่าคำทำนายของไพ่นี้เนี่ยมันคืออะไรบ้างโดยตัวที่เขาไฮไลท์เป็นสีส้มๆไว้เนี่ยก็คือเป็นใจความหลักละกันนะคะก็คือเนี่ยเนื้อหามันก็จะมีการบอกอย่างนี้นะคะในแต่ละเล่มนะคะแล้วก็มีการสรุปรวบยอดให้ด้วยว่าคีย์เวิร์ดของไพ่นี้คืออะไรนะคะแล้วก็เป็นที่มาว่าเราก็ฝึกเรียนภาษาเป็นคำๆไปนะคะว่าโอเคคำแรกคำว่าอย่างคำนี้เขาพูดถึงคำว่าไรเส้นนะคะไรเส้นนี่ก็คือแปลว่าการเดินทางนะคะ journey travel อย่างนี้นะคะก็คือเป็นการเรียนรู้แค่วันละใบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรียนรู้คำไปด้วยนะคะซึ่งตรงเนี้ยก็ขึ้นอยู่ว่าคุณชอบไพ่ลักษณะไหนนะคะชอบแบบไหนบ้างอย่างสำหรับที่ไพ่ชอบมากคือสำหรับเรื่องอันนี้นะคะตัวสีเขียวอันนี้ซึ่งมันน่ารักมากเลยในเรื่องของภาพมันเป็นเหมือนเป็นแบบเอานิยายท้องถิ่นโฟกลอร์ของแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมาประกอบเป็นภาพนะคะมีรูปอย่างอันนี้ก็เป็นรูปเหมือนหนูน้อยหมวกแดงอย่างเงี้ยค่ะไปเจอกระท่อมของแม่มดอย่างเงี้ยค่ะก็คือคิดว่าวิธีการที่จะทำยังไงจูงใจให้เราอยากเรียนรู้เนี่ยก็คิดว่าการเรียนรู้จากพวกอุปกรณ์พวกนี้นะคะเหมือนคีย์เวิร์ดเลยเหมือนไพ่ทาโร่เนี่ยก็คือหยิบมาวันนึงว่าthe sun นะความหมายคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าน่าใช้ได้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเยอรมันเลยนะคะอย่าง the sun เนี่ยก็อย่างเล่มเมื่อกี้นะคะคู่มือจะเล่มเล็กนิดนึงบางๆนะคะแต่ว่าเป็นสีเลยนะคะบอกเลยว่าthe sun เนี่ยมันมีที่มายังไงนะคะเรียกว่าควรจะใช้ไพ่ตัวนี้หมายถึงมาจากประเทศไหนนะคะซึ่งอันนี้ไฟว่าถ้าใครชอบก็สนุกเหมือนกันนะคะเรียนรู้เหมือนดูภาพประกอบเหมือนให้คิดถึงว่าตอนที่เราเป็นเด็กๆเราเรียนหนังสืออะค่ะเราก็จะเรียนรู้ประกอบภาพนะเหมือนคุณครูจะหยิบภาพนี้ขึ้นมาแล้วทายซิความนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะสะกดคำนี้ความใบ้ความหมายคืออะไรมันเหมือนบัตรคำอะค่ะเพียงแต่ว่านี่จะเริ่มเป็นบัตรคำที่แบบถ้าคุณอยากจะทำนายอะไรในชีวิตก็ใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะอย่างเช่นอย่างของอันนี้ก็เป็นอีกไพ่หนึ่งที่เป็นแฟนตาซีหน่อยนี่ก็เป็นไพ่ทารอตเหมือนกันนะคะซึ่งก็จะเป็นภาพแบบมีอะไรบ้างนะคะถือไม้เท้าอะไรอย่างนี้นะคะหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าใครรู้สึกว่าชอบการที่จะเรียนรู้โดยที่ไม่ได้แค่อ่านแต่หนังสือที่เป็นตัวอักษรนะแต่ให้มีภาพประกอบเนี่ยก็การเรียนรู้จากไพ่ทารอตก็เป็นวิธีหนึ่งเหมือนกันถ้าชอบนะคะอย่างชุดนี้เนี่ยไฟก็ค่อนข้างชอบมากเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นภาษาสเปนด้วยเนาะคือจะเห็นได้ว่าข้างบนเนี่ยข้างบนของไพ่เนี่ยอันนี้คือก็เป็นของสเปนที่สั่งมาจากสเปนนะคะก็อันนี้จะบอกว่าไพ่เนี่ยชื่ออะไรภาษาสเปนแล้วก็ข้างล่างก็เป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้ค่ะก็จะมีไพ่รูปภาพหลากหลายนะคะแล้วก็เป็นการสามารถเทียบได้ด้วยซ้ำว่าแต่ละชุดเนี่ยเขาหมายถึงมีการตีความว่าอย่างไรบ้างนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นของสเปนเนาะนั้นก็จะมีหนังสือที่มาคู่กันเช่นกันนะคะว่าคำพวกนี้เนี่ยแปลว่าอะไรบ้างนะคะก็มีคำทำนายให้แต่ละอันนะคะซึ่งเราก็ลองดูก็ได้ว่าถ้าเกิดเราซื้อมาสักเซตหนึ่งนะคะแล้วก็มาลองฝึกดูว่าคำนี้แปลว่าอะไรอย่างของเลอนอมองเนี่ยที่ไฟบอกไปก็คือว่าอย่างเช่นอันนี้นะคะมีความหมายว่าถ้าเกิดเป็นรูปเรือหมายเลข3อย่างเงี้ยค่ะหมายเลข3เนี้ยความหมายคืออะไรใช่ไหมคะเราก็ไปเปิดเรียนรู้นะคะว่าแบบว่าในหนังสือเนี่ยเขาพูดถึงอะไรบ้างนะซึ่งก็จะเป็นคำศัพท์ใหม่ๆขึ้นมานะคะอย่างอันนี้ของเลอนอมอนเฟซื้อมาเนี่ยชุดนี้ก็เป็นภาษาเยอรมันเนาะก็คือเรียกว่าเป็นบัตรคำเลยเปิดมาคำว่า SCHIFF เนี่ยแปลว่าเรือนะคะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยดูความหมายในเล่มเนาะว่าจึงแล้วไอ้ภาคคำว่าเรือเนี่ยในความหมายของเลอนอมองเนี่ยเขาหมายถึงอะไรบ้างมันก็จะมีรายละเอียดให้นะคะในนี้ซึ่งไฟเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราลองฝึกสัก1 ใบต่อ1 วันเนี่ยเราจะได้คลังคำศัพท์เพิ่มมากขึ้นเลยนะคะในเรื่องของที่เกี่ยวกับเรื่องทั่วๆไปนะคะในเรื่องของการเพราะคำว่าเขาเรียกว่าคำทำนายของพวกไพ่พวกนี้มันก็จะเป็นใช้คำศัพท์ที่เรียกว่าเป็นในชีวิตประจำวันนะคะคืออาจจะไม่ใช่คำศัพท์ที่ใช้ในวิชาการหรือเป็นเรียนแบบอะคาเดมิกได้แต่ว่าเป็นการฝึกให้เราเข้าใจว่าชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะมีศัพท์คำไหนบ้างที่เราใช้นะคะก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆที่รู้สึกนึกขึ้นได้ว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราเปิดคำทำนายเล่นๆประจำวันเนี่ยสัก2-3 ใบอย่างเงี้ยค่ะมันสามารถเรียนรู้คำศัพท์ได้ด้วยในการอ่านคำทำนายเนาะถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นแนวแบบไม่ใช้คู่มืออย่างนี้แล้วกันถ้าเกิดเข้าใจว่าคนที่ดูไพ่ทาโร่แบบเป็นมืออาชีพเขาคงไม่ใช้หนังสือในการมานั่งดูความหมายหรือดูดวงให้นะคะเขาคงจะใช้เรียกว่าดูภาพตีความอะไรเงี้ยมากกว่าแต่ถ้าเกิดจะใช้ประโยชน์มันจากการเรียนรู้ภาษาเนี่ยก็วิธีนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันก็สนุกดีนะคะถ้าเกิดใครชอบก็จะมีอะไรให้แบบมานั่งเล่นทุกวันว่ามีอะไรบ้างว่าวันนี้เราจับได้ไพ่ตัวไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งหลักการของฝ้ายคือถ้าเจอได้ไพ่ไม่ดีก็ถือว่าก็ปล่อยไปคือเราก็ไม่ได้ตั้งใจเอาไว้ทำนายอยู่แล้วเน้นว่าให้มันเป็นกิจวัตรเพราะว่าการเรียนภาษาที่สำคัญคือการทำอย่างเป็นกิจวัตรเนาะคือทำทุกวันวันละ1แผ่น2แผ่นเนี้ยค่ะดูไปสัก1วันอย่างเงี้ยอย่างคำนี้แปลว่าพระจันทร์เนาะแดโมนเนี่ยอันนี้ก็แปลว่าพระจันทร์ถูกไหมคะก็คือเรียกว่าพยายามจับภาพรูปกับความหมายให้ได้อะค่ะหรือว่าคำว่าอันนี้อย่างเช่นไพ่อันนี้เป็นภาษาเยอรมันใช่ไหมคะ d e r a t อันนี้ก็แปลว่าเหมือนวงล้อนั่นเองนะคะก็เป็นการเรียนรู้คำศัพท์ง่ายๆนะคะเหมือนกับให้คิดซะว่าเราเป็นเด็กนะคะกลับมาเรียนรู้ใหม่นะคะอย่างอันนี้คำว่าใช้คำว่า Gefühle Gefühle แปลว่าความรู้สึกหรือ feeling นะคะซึ่งก็เป็นตัวแทนของถ้วยเนาะสัญลักษณ์คือถ้วยถ้าเกิดเราเทียบในตามทารอตไพ่ทารอตมาตรฐานนะคะโอเคค่ะก็วันนี้คงเป็นทิปสั้นๆเป็นทิปสั้นๆในการเรียนภาษาทุกท่านที่สนใจนะคะในการฝึกภาษานะคะในชีวิตประจำวันก็ขอบคุณที่ตามฟรักมิกนะคะเราไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ